เรามาดูฟังก์ชันนะครับใหม่ในส่วนของตัวโปรแกรม Top Solid นะครับชื่อคำสั่งว่าคำสั่งพังนะครับคือการดิ่งลงไปนั่นเองนะครับวิธีการใช้ยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับคำสั่งพังที่ผมจะโชว์ในวันนี้มีอยู่ทั้งหมด3รูปแบบนะครับรูปแบบแรกคือเป็นแบบไซส์พังนะครับไซส์พังคือทำยังไงนะครับเราทำการพังนะครับบริเวณนี้ออกมานะครับโดยทำการคลิกขวาบริเวณผิวนะครับเลือกคำสั่งนะครับ vertical milling นะครับเลือกเป็นคำสั่งนะครับไซส์พังนะครับอันดับแรกนะครับเลือก tool นะครับพอเราเลือก tool จะสังเกตเห็นนะครับมันจะมีพังคือกดลงมาตรงๆนะครับในแนว vertical นะครับในแนวตรงลักษณะเป็นแบบนี้นะครับเราสามารถใส่สเต็ปพังได้นะครับว่าห่างกันเท่าไหร่นะ3มิลนะครับ4มิล5มิลครับโปรแกรมก็จะทำการจะขยับของพังให้ขึ้นเรื่อยๆนะครับจากนั้นก็กดโอเคนะครับนี่ครับอันนี้ก็คือคำสั่งพังในรูปแบบที่1นะครับสีก็พังนะก็กดลงไปเรื่อยๆนะครับพังนะครับนี่คือพังนะครับกดบริเวณตามขอบลงไปนะครับต่อมานะครับคำสั่งที่2นะครับคือคำสั่งนะครับ punching นะครับ pocketing นะทำยังไงนะครับคำสั่งก็มีอยู่แล้วคลิกขวาเหมือนเดิมนะครับเลือกคำสั่ง vertical milling นะครับคำสั่งชื่อตรงกันเลยครับ punching นะครับ pocket นะครับจากนั้นนะครับอันดับแรกนะครับเลือกทูลนะครับว่าทูลเราเป็นทูล diameter เท่าไหร่นะครับในการจะพังลงมานะครับอันนี้แตกต่างจากตัวเดิมยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโอเคนะครับอันนี้จะพังนะครับพังตามรูปแบบนะครับเราดูด้านบนนะครับมันจะพังพ็อกเก็ตนะครับให้ห่างออกจากแก็บนะครับพังสเต็ปไปเรื่อยๆลักษณะเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับเราสามารถกำหนดได้นะว่าเราจะเอาห่างกินห่างเพื่อที่จะให้ชิ้นงานมันหลุดเนี่ยระยะเท่าไหร่นะครับสมมุติ distance นะครับตรงนี้ผมใส่ 0.5 นะครับกดโอเคแก็บตรงนี้ครับจะห่างกัน 0.5 นะครับอันนี้คือคำสั่งพังนะครับที่เป็นแบบพังชิ่งนะครับต่อมานะครับคำสั่งเป็น pocket ก็ได้นะครับ pocket ก็คือเราสามารถขุดหลุมลักษณะการขุดหลุม pocket ปกตินะครับปกติเราจะเดินกินลึกเข้าไปนะครับแต่ในกรณีนี้เนี่ยเรามีคำสั่งนะครับชื่อคำสั่งนะครับชื่อว่า pocket พังนะครับกดเหมือนกันนะสังเกตอย่างนี้ก็กดลงเรื่อยๆนะครับปกติเราจะเดินวนรอบนี่จะเป็นการกดลงไปนะครับจะเป็นอีก1รูปแบบนะครับในตัวโปรแกรม Top Solid นะครับชื่อคำสั่งพังนะครับเราสามารถไปเรียนรู้ได้นะครับบนตัว Top Solid 7 ครับ